อันนี้เราก็อยู่พี่ต่อนะครับ TNT Rider ฮะใช่ใช่อันนี้ก็เหลือพี่เจนะครับคนเดียวเหลือน้องเจcarbon dioxide emission into the environment พี่หนึ่งเจตันไรเดอร์ป่ะครับใช่ครับใช่ครับวันหน้าตาเหมือนพี่หนึ่งเลยนะมึงเนี่ยอย่ายุ่งนะสวัสดีทุกท่านนะครับผมนี่ผมช่อง CFR นะครับผมจะบอกว่าสุดยอดมากครับวันนี้คือวันนี้เราได้ไปสนามช้างนะครับผมของบุรีรัมย์นะครับก็ตื่นออกแต่เช้าเลยเดี๋ยวยังไงก็พาไปชมคลิปกันคลิปนี้เป็นคลิปมัว EP 1นะครับผมเอพิโซด1เลยนะครับผมยังไงก็ให้ผมนอนต่อเถอะนะก็โอเคนะผมเราก็จะไปถอยรถออกหน้าบ้านนะผมเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้เอา CBR หัวสุดไปนะครับผมเราเอากระบะไปแทนนะครับผมก็เลยเสียใจนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวปีหน้าเอาไว้ขับหัวสุดไปแล้วกันนะครับปีนี้ก็ไปกับครอบครัวผมเพราะว่าถ้าครอบครัวก็ชอบดู MotoGP กันหมดทุกคนไงครับผมก็เลยเอากระบะไปนะครับกระบะซิ่งนะ1.9 DDI ทุยไปด้วยนะครับผมเลยนะครับเราก็จะขับตัวแรงไปกันนะครับผมเพราะว่าวันนี้เราไปกับครอบครัวนะครับผมเพราะปีนี้เราพลาดโอกาสเรื่องนี้ไปเดี๋ยวเพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปแบบถ่ายท่องเที่ยวไปด้วยยังไงก็จะเป็นบล็อกแล้วกันเนี่ยโคตรเท่ครับผมโคตรเก่าอะครับรถคุณปู่อะครับนะไปเราก็ชิวๆก่อนนะครับผมซึ่งตอนเช้าก็จะวอร์มอัพเครื่องไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเอารถไหลเหี้ยจะพาดูรอบนะโคตรสุดอะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปถอยรถไปหน้าบ้านก่อนนะครับผมเราก็ถึงเรียบร้อยนะผมซึ่งเราต้องเข้าไปข้างในแล้วผม How careless we be. All day and all night we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never enough. We'd hook up in my car, drive it so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, or in when it's gone. วันนี้เราก็อยู่พี่ต่อนะครับ สวัสดีครับ TNT Rider ฮะใช่ใช่อันนี้ก็เหลือพี่เจนะครับคนเดียวเหลือน้องเจไปบูยำ เดี๋ยวพี่เอาบัตรให้ก่อนครับผมพี่จะไปไหนต่อครับเนี่ยพี่ก็อยู่เนี่ยครับเดี๋ยวเดินตามพี่นะครับว่าจะให้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราสถานการณ์นะผมค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมเพราะว่า
ผมต้องหาเลเซอร์ฮัสซิกอีกครับผมคนก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับผมตอนนี้บิ๊กไบค์โคตรจะเยอะโอ้เยอะเกินนะผมเดี๋ยวเราหาพี่เจก่อนอยู่ไหนวะR6อยู่ไหนวะเฮียหาไม่เจอว่ะแกบอกว่าแกอยู่แถวๆนู้นนะโอ้โหตอนนี้รถแม่งเยอะชิบหายครับผมจะไปยังไงนี่โอ้โหพอแล้ว พี่หนึ่งเคสไรเดอร์ป่ะครับ ใช่ครับใช่ครับ วันหน้าตาเหมือนพี่หนึ่งเลยนะมึงเนี่ย โอ้เหมือนครับเหมือน ผมไม่ให้ดู เปิดครับโอ้ แล้วพี่ต่ออ่ะ พี่ต่อเข้าไปข้างใน แล้วสแตนมันอยู่นู่นแล้วกูจะจอดรถฝั่งนู้นใช่ไหม แมนจ้าแล้วถอยสิไปจังไดนี่ อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้อะไรครับเนี่ยทำไมเละจังเลยครับอ๋อมี2 ใบ ดับเบิลไป ดับเบิลใบ เก็บไว้กันเถอะ จอนี่มันจอนี่ได้ไหม ได้ งั้นก็นั่งรถอันนั้นไป ไม่แต่พี่อ่ะไปจอดนู่นมากกว่า แม่งไกลนะเว้ยมันไกลนะเว้ย แล้วผมจะไปยังไงครับเรา เดินตามไปแล้วกัน ไกลวะ แต่อยู่นู่นเหรอไม่ขึ้นรถไปอ่ะ ฮะ ไม่ขึ้นรถไปอ่ะ คือรถไหน เอารถตุ๊กๆเนี่ย โอ้คุณทิ้งผมอีกแล้วเหรอ เอ้า อัด3ได้ไหม นั่งถังไปดิ นั่งได้ เดี๋ยวจอดไว้ก็ได้เนี่ยจอดไว้ก็ได้ ถือหมวกไปด้วยนะจ๊ะไม่รู้นะ เดี๋ยว จากนี้ก็ได้นะเพื่อ CFR ได้ไหมล่ะเพื่อ CFR ได้ไหมครับทำไมทำแค่อย่ายุ่งตัวจริงไม่เหมือนในรูปครับตัวจริงหลอกกว่า นี่เราเดินสวอล์กิ้งนะครับผม พี่วัดครับ ครับ ดูสแตนไหนพี่จาราโล่ถ้ายังกีฬาไปหาเพื่อนเกมไหมอยู่ไหนพี่เอาอยู่ไซส์สแตนยังไม่ได้ดูหาเลยว่าไปหาอะไรกิน เป็นกขคงครับผมไม่มีอะไรมากครับ เกิดมาเป็นเมียน้อยต้องทำใจเลย ครับผมเป็นเมียน้อยของซูเปอร์เจครับผม นี่ข่าวหมวกเล่นเอารถเป็นลงไปเทโปรคาร์ดได้ไหมวะ ใจเย็นนะจ๊ะ นี่ก็สนามโปรคาร์ดเหมือนกันเว้ยที่พี่อยู่ ต้องถือหมวกไปครับขิงครับว่ากูซื้อMT ใหม่โอ้หมวกราคา13,000เองเขาใส่กัน4-5 ใหญ่ไว้อันนี้ครับพี่ว่าครับเดี๋ยวเอาลายเซ็นคอนตาโนโรใส่ตรงนี้ เขาจะให้มึงเซ็นเหรอ ให้เราเป็นเด็กเส้น ไม่เซ็นหน้าขอสปอนเซอร์เซ็นหน้าได้ไหม 2,000 years later. เอาตรงนะกูควรขับรถมาแต่แรกแล้วทิ้งมึงไว้เนี่ยดิ ผมควรไม่มาแล้วผมควรไม่เอาบัตรให้แล้วคนเดินมาเองเนี่ยผมก็เป็นข้างหลังนะก็ผ่านนะครับก็ผ่านนะ จะได้ออกมาก็ออกมาใกล้ๆเลยทิ้งมันไว้นี่แหละ โอ้There's a light inside your eyes. You make me feel like I'm awake. I don't know why you make me shine like a star in the sky. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. I wanna hold your hand. Don't leave me alone. Don't leave me alone. You make me high, oh yeah. Be by my side, be the end. Only you can save me. Only you can.
ตอนนี้เสียงดังมากอันนี้ CBR 1000นะผมเป็นตัวไฟเบรดนะผมตัวใหม่ 2022 ทางนั้นผมก็จะเป็น250 Double R นะผมประมาณนี้ผมขี่ไปไหนวะก็คนค่อนข้างจะเยอะเยอะมากนะผมนี่ก็เป็น RC 213B นะผมโอ้โหบอกเลยว่าบรรยากาศโคตรจะเยอะเดี๋ยวยังไงพยายามเก็บฟุตเทจนะผมเป็นไงครับรู้สึกไงครับผมชอบผมมีสองดับเบิ้ล โอเคเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยวันนี้ไปทัวร์เรื่อยๆไม่รู้หาเรื่องเสียเงินนะผมวันนี้ น้องน่าจะเกลียดกูอ่ะ ดีไซน์ของคันนี้คือออกแนว เพิ่นอยากคอมซะแล้วอยากคอมซะแล้ว ใช้บนท้องถนนนะครับ ตายแล้ว มีความโดดเด่นเรื่องของโทนสีที่ใช้สีเขียวนะครับ โอ้ผมเป็นกอขอคองอครับผมตอนนี้ปกติแล้วเป็น UV 350เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นรถสแตนดาร์ดก็จะอันนี้คนโคตรเยอะผมนี่จะไปไหนแล้วคนโคตรเยอะไปไหนต่อครับไปไหนต่อเราจะพาไปชมรถโมทูนะผมนี่จะเป็นรถโมทูอันนี้มันกล้องสมเกียรตินะเบอร์35นะก็ประมาณนี้ผมก็สวยอ่ะเนี่ย แล้วก็แอคเซสซอรี่นะคะที่อยู่ตรงนี้เลยใครที่อยากจะเก็บไว้ที่ความประทับใจเก็บเป็นของสะสมนะคะวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่าดีก็บ่อย ไปไหนต่อครับไปไหนต่อไหมครับเดี๋ยวเป็นแกนสแตนเดี๋ยวไปเหมือนกันครับนั่งอยู่แถวไหนครับพี่ลีครับขอถ่ายรูปเลยครับ reduce their carbon dioxide emission into the environment you can mitigate the climate change as well ใช่ค่ะและตอนนี้นะคะในขณะที่รอชมการแข่งขันนะคะ แข่งที่มาก็ได้นะ ได้ครับได้ครับนี่ก็เป็นน้ำแมนนะผมโอ้โหเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปไป1ช็อตแล้วนะผมนี่ก็เป็น R1 โอ้โหรถนี่คนค่อนข้างเยอะไม่ไหวเป็นไงครับ ฟาบิโอวัตาลาโลนี่คือผมที่ฟาบิโอใส่นะ แต่เขามีลายครับผมแต่เขามีลาย เดี๋ยวใส่นะ ขอมีกติกาที่เรียกว่าGP เขาเรื่องอย่างนี้แล้วอย่างที่บอกไปค่ะเมื่อสักครู่นี้เรามีโซนของการถ่ายรูปที่ติดกับเชนด้วย โอ้ยสวยครับผม ไม่ได้ถ่ายตรงนั้นอยากมาถ่ายบริเวณโดยรอบของงานให้เกียรติด้วยทุกความประทับใจตั้งใจทีเดียว อยากเล่นใช่ไหมครับอยากเล่นใช่ไหมครับ ที่มีความ ตึ้งเมื่อเข้าโค้งท่า ท่าโคตรได้ครับ เนี่ยท่าได้ถูกต้อง ดีเลยนะคะทั้งสี่ท่านเนี่ยที่มาให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่าเขาค่อนข้างพึงพอใจ เนี่ยถูกกว่าเราไม่ต้องคิดจับเลย กินไปเลย กว่าแล้วต้องคิดถังฝั่งนู้นเลย ใช่ พวกเราในฐานะ FC แฟนคลับกองเชียร์เราก็จะเชียร์ให้ดีที่สุดในการที่เช่นกัน โอเคครับแล้วก็ออกมาจากบูธยามาฮ่าเรียบร้อยครับผม เรายังมีการแจกด้วย เป็นไงครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้ คนตอบไม่ได้เลยอ่ะ สำหรับพี่ๆที่ยัง เขาแจกกิจกรรมโอ้โหตอบไม่ทันเลยอ่ะพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บูธนะไม่รู้เดินไปไหนตอนนี้งงแดก โดยเฉพาะเลยค่ะ พออย่างนี้เขาดิอันนี้ก็เป็นศูนย์อาหารนะผมตรงนี้ก็จะมีการรับชมโมโต GP ไลฟ์สดอยู่ตลอดนะผมซึ่งก็โคตรชัดนะหน้าจอมันชัดมาก อันนี้ก็เป็นบูธของ Honda ซึ่งเราไปมาแล้วนะตอนนี้เราจะไปของอาพิเลียหรือเปล่าน่าจะใช่ครับผมอันนี้จะเป็นการประกวดของแต่งจาก H2C หรือของแต่งต่างๆครับผมครับผมโอ้ยอันนี้เป็นของ ADV 350นะผมเป็นรุ่นโมเดลใหม่นะผมของทาง Honda นะ ทักทายหน่อยดี ฮัลโหล ไม่ทักทายกู อ๋อสวัสดีครับชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ ครับผม วันนี้ไม่รู้ครับว่าหน้ากล้องเป็นยังไงแต่ตอนนี้กูสวัสดีมึงเลยแล้วกูยังไม่มองเลยว่ากล้องหันถูกหน้าเปล่า อาจจะไม่รู้ฮะอันนี้ก็คือ โอเคตอนนี้ อันนี้พี่หลีครับผม สวัสดีครับพี่เจโมโตทีวีไทยแลนด์ ครับผมใช่ครับผมดึงตัวมาครับผมจากอยู่ตอนแรกอยู่พิษนะตอนแรกก็ตอนนี้ก็มาอยู่นี่แหละบูธ I from Spain I อภิ
เรียเฟคทอรี่ทีม What the fuck เดี๋ยวมึงยืนตรงนี้ก่อนก็ได้ ครับผม แล้วโอเคลิขสิทธิ์อันนี้เราอยู่ที่งาน MotoGP ครับผม แล้วตอนนี้เราจะน่าจะไปไหนกันครับ เราน่าจะไปถ้าผมไม่ซื้อถุงมือครับสักใบครับมีไหมครับร้านไหนมี ไม่มีฟรีนะ ไม่มีฟรีครับ มึงกระตัวไป ไม่ถุงมือเดี๋ยวไปดูถุงมือกันนะครับผมวันนี้มาเสียตังค์ครับผมวันนี้มาดูถุงมือนะครับผมเรามาพาดูเพราะว่าตอนนี้ไม่มีถุงมือใส่ครับผมช่องแม่งอาถรรพ์มากโอ้ชิบ8,000แล้วพี่เอไปไหนวะไอ้อะกูก็หาอยู่ที่ไหนวะ โอ้ ที่ไหนวะเมื่อกี้ ไอ้นี่พาไปเล่นอาพิเลีย โอ้ก็หาอยู่เดินหาอยู่ พาไปเล่นอาพิเลีย โตไหนครับเนี่ย ไม่ได้ตีโค้งนานแล้ว มาตอนนี้อยู่ที่บูธอาวิเลียครับผมสนใจรุ่นไหนครับผมวันนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว 600 นะ RS 660 ใช่ 600 cc 600 cc 60 cc มันเหมือนจะเป็นสปอร์ตทัวริงเนาะหรือยังไงเลปิก้าหรือเปล่า มันเลปิก้า อ๋อเลปิก้า ใช้ในแข่งในรายการโมโตอเมริกา อ๋อ จะเป็น อ๋อ เน ตัว เก็ต นี้ตัวลิงอันนี้สปอร์ตเนาะ อันนี้เนเก็ตอันนี้สปอร์ต อ๋อสปอร์ตมันก็จะดูต่างกันนิดหน่อยครับผมไปสักหน่อยไหมครับสักหน่อยไหมครับ เอางั้นเลยเหรอจะดีเหรอ จะดีนะ ถ้าได้ลองนะ อันนี้ก็จะลองขี่รถได้ครับผมเป็นเหมือนคล้ายๆเสมือนจริงประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปชมบูธอื่นกันนี้ก็จะเข้าแกนสแตนนะครับผมที่เป็นบัตรหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ผมเป็นสีแดงนะผมของปีนี้เนี่ยครับผมซูเปอร์เจครับกำลังขึ้นไปข้างบนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรอบแข่งของอะไรครับของมอเตอร์แล้ว น่าจะโมโตที ใช่ครับผมประมาณนั้น ที่เนี่ยโมโตทีพีมันจะมีโมโตอีโมโตทีโมโตทูแล้วก็โมโตจีพี ใช่ครับผม ทีจะเป็นรถโปรดักชั่นอ่ะเอาไง อ๋อประมาณนั้น อันนี้เป็นของโมโตซีแล้ว ที่3นะครับ190มิลลิเมตรประมาณชั่วโมง และเจ้าของวินเนอร์โพเดียมนะครับนักแข่งอิตาเลียนหมายเลข7เดนิส ฟอกเชียในลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลครับเรียนเชิญคุณถาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ เกียรติมอบรางวัลกับแชมป์เจ้าของวินเนอร์โพเดียมครับ เสียงเบอร์ดังๆให้กับเดนิส ฟอกเชียครับสมเกียรติจันทราที่โค้ง4มาได้ตามมาด้วย
และเพื่อ เป็นไงบ้างครับมอเตอร์ GP โอ้เสียใจมากเลยครับแต่เรารู้ได้8 ไม่เท่าพี่หรอกแจ็คมิลเลอร์เฉียดที่หนึ่งอ่ะ จริงครับผมเกียรตินิดเดียวนะแต่ผู้ชมแอบเชียร์นิดนึงนะครับผมคือก็นะครับ โอลิเวล่านิ่งกว่านิ่งมาก กว่า โอ้โหแบบโค้งเนียนทุกโค้งเลยอ่ะ ไม่มีพลาดเลยอ่ะ ไม่ไหวนะอย่างนี้ ครับ ก็เอาไว้ปีหน้าไว้เจอกันนะครับผม ปีหน้าเจอกัน ปีหน้าแล้วผมถ้าได้มีโอกาสจะมาทำอีกนะครับผม ใช่ครับผม ตอนนี้ฝนตกแรงมากนะครับ ไม่ไหวครับผมดูครับอยากให้ชมบรรยากาศ ไป เดี๋ยววันนี้เราจบมาที่นี้แหละ ครับผม เดี๋ยวเราแยกย้ายกันกลับละ ครับผมไว้เจอกันที่หน้าได้คอลแลบกันใหม่แน่นอน บ๊ายบาย